ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการคูณกันของเมทริกซ์นะครับในการคูณกันของเมทริกซ์นะครับจะมีความแตกต่างนิดนึงนะครับก็คือว่าสมมุติว่าเราต้องการคูณเมทริกซ์นะครับ A คูณกับ B นะครับในการคูณกันของเมทริกซ์นี่นะครับจะคูณกันได้เมื่อจำนวนหลักของตัวหน้านะครับเพราะฉะนั้นอย่างเมทริกซ์ A ของเราเนี่ยนะครับมี n หลักนะครับแล้วก็จำนวนแถวของตัวหลังนะครับตัวหลังของเราคือตัว b นั่นเองนะครับจำนวนแถวก็คือเป็น n นะครับเขาบอกว่าตัวเลข2ตัวนี้นะครับจะต้องเท่ากันนะครับเมทริกซ์2ตัวถึงจะคูณกันได้นะครับแล้วก็มิติผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับขนาดของเมทริกซ์ของผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นm คูณอยู่กับ r นั่นเองนะครับก็คือเป็นผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะเป็นเมทริกซ์ขนาด m แถว r หลักนะครับโดยที่สมาชิกในเมทริกซ์ผลลัพธ์เนี่ยนะครับก็สามารถคำนวณได้ตามสูตรตามนี้นะครับหรือถ้าพูดง่ายๆนะครับก็คือว่าเราเอาแถวของเมทริกซ์ตัวหน้านะครับคูณกับหลักของเมทริกซ์ตัวหลังนะครับหลังจากที่เราทำการคูณแล้วนะครับเราก็มาพูดถึงยกกำลังกันบ้างนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า A เนี่ยนะครับเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะฮะแล้วก็ K เนี่ยนะครับเป็นจำนวนเต็มที่ไม่ติดลบนะฮะเขานิยามเอาไว้ว่า A ยกกำลัง K เนี่ยนะครับก็คือเป็นเมทริกซ์เนี่ยนะครับคูณซ้ำๆกันทั้งหมด K ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า K เท่ากับ0เนี่ยนะครับก็คือ a กำลัง0เนี่ยปกติแล้วเนี่ยตัวเลขยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1นะครับแต่ทีนี้เลข1ในเมทริกซ์เนี่ยนะครับมันก็หมายถึงเจ้าตัว identity matrix นั่นเองนะครับหรือ matrix เอกลักษณ์นะฮะเพราะฉะนั้นเมทริกซ์ยกกำลัง0จะได้ออกมากลายเป็นidentity matrix นะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า A เป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะครับ R กับ S เนี่ยนะครับเป็นจำนวนเต็มที่ไม่ติดลบนะฮะเขาบอกว่า A กำลัง R คูณอยู่กับ A กำลัง S เนี่ยนะครับสามารถเอาเลขชี้กำลังเนี่ยนะครับมาบวกกันได้เลยนะครับเพราะว่าฐานมันเป็นเมทริกซ์ตัวเดียวกันนะครับหรือ A กำลัง R ทั้งหมดยกกำลัง S นะครับก็สามารถเอาเลขชี้กำลังเนี่ยนะครับมาคูณกันได้เลยนะครับก็กลายเป็น A ยกกำลัง RS เป็นต้นนะครับแบบนี้ทีนี้เรามาดูกันครับตัวอย่างของการคูณเมทริกซ์นะฮะในการคูณเมทริกซ์เนี่ยนะครับก็คือจำนวนหลักของตัวหน้านะครับจะต้องเท่ากับจำนวนแถวของตัวหลังนะครับเพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้นะครับเขาต้องการหา a คูณ b นะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับa เนี่ยนะครับมิติของมันก็คือเป็น2แถว3หลักนะครับส่วนตัว b นะครับมิติของมันเนี่ยนะครับก็คือเป็น3แถวแล้วก็มี4หลักนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจำนวนหลักของตัว a เท่ากับ3จำนวนแถวของตัว b ก็เท่ากับ3เป็นตัวเลขตัวเดียวกันแสดงว่าเมทริกซ์2ตัวนี้เอามาคูณกันได้นะครับโดยที่ a ต้องเป็นตัวหน้านะครับโอเคเพราะฉะนั้นเมทริกซ์ผลลัพธ์นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น2แถว4หลักนะครับเพราะฉะนั้นเขียนเอาไว้เลยนะครับว่า a คูณ b นะครับจะได้ออกมากลายเป็น2แถวแล้วก็4หลักนะครับทีนี้มาดูกันครับเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะคำนวณตำแหน่งแรกของเมทริกซ์กันนะครับแถวที่1หลักที่1นะฮะก็เนื่องจากว่า a เป็นตัวคูณตัวหน้านะครับ b เป็นตัวคูณตัวหลังเราจะเอาแถวของตัวหน้าคูณกับหลักของตัวหลังนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เอาแถวที่1นะครับคูณกับหลักที่1นะฮะเวลาที่เราคูณเนี่ยนะครับเราก็ไล่ตำแหน่งไปเลยครับ1กับ-4 3กับ5นะครับแล้วก็-1เจอกับ-1นะครับแล้วก็เอาผลลัพธ์จากการคูณที่ได้นะครับมาบวกกันให้หมดนะครับเพราะฉะนั้น1คูณ-4ก็ได้กลายเป็น-4นะครับ3คูณ5ได้กลายเป็น15นะครับแล้วก็-1คูณกับ-1นะครับก็ได้กลายเป็น1แล้วเราก็เอาตัวเลขเหล่านี้นะครับมาบวกกันนะครับซึ่งก็จะได้เท่ากับ12นะครับถัดมานะครับขออนุญาตลบนะครับถัดมานะครับเราหาตัวเลขแถวที่1หลักที่2นะครับก็เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แถวที่1ของตัว A นะครับแล้วก็หลักที่2ของตัว B นะฮะก็เหมือนเดิมครับ1คูณกับ0 3คูณกับ-2 -1คูณกับ2นะครับเพราะฉะนั้น1คูณ0ได้0นะครับ3คูณกับ-2ได้6นะครับ-1คูณกับ2นะครับได้เป็น-2นะครับก็เอาตัวเลข3ตัวนี้นะครับมาบวกเข้าด้วยกันก็จะกลายเป็น8นะครับทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับกับหลักที่3หลักที่4นะฮะงั้นหลักที่3นะครับผมขออนุญาตไม่โยงเส้นแล้วนะครับก็1คูณกับ3นะครับได้3คูณกับ-1ได้-3นะครับแล้วก็-1คูณกับ0ได้0นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้ได้0นะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็เอา1คูณกับ-1นะครับได้เป็น-1 3คูณกับ1ได้3นะครับแล้วก็-1คูณกับ6นะครับได้เป็น-6นะครับก็เอามาบวกกันให้หมดนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น-4นะครับแล้วก็
ทำซ้ำแบบเดิมนะครับเพียงแค่ว่าเปลี่ยนไปเป็นแถวที่2นะครับสำหรับแถวที่2ของผลลัพธ์นะครับผมก็ขออนุญาตคิดเลขแบบเร็วๆนะครับก็-2เจอกับ-4นะครับก็กลายเป็น8นะครับแล้วก็-1เจอกับ5ก็กลายเป็น-5แล้วก็1เจอกับ-1ก็กลายเป็น-1นะครับซึ่งคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ2นะครับถัดมานะครับแถวที่2หลักที่2นะครับก็-2เจอ0ได้0นะครับแล้วก็-1เจอกับ-2ได้2นะครับแล้วก็1เจอกับ2ได้2อีกนะครับก็รวมกันก็เท่ากับ4นะครับแล้วก็หลักที่3นะครับหลักที่4ผมขออนุญาตใส่ตัวเลขลงไปเลยนะครับก็เป็น-5แล้วก็7นั่นเองนะครับก็ได้ผลลัพธ์ตามนี้นะครับถัดมานะครับตัวอย่างอันนี้นะครับเขาบอกว่าแอนกับเบิร์ดเนี่ยนะครับวางแผนที่จะไปช้อปปิ้งนะครับในการซื้อผลไม้สำหรับอาทิตย์หน้านะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการนะครับก็จะมีแอปเปิลนะครับแล้วก็ส้มแล้วก็องุ่นนะครับแต่ว่าเขาจะซื้อในจำนวนที่แตกต่างกันออกไปนะครับตารางที่1เนี่ยนะครับเป็นตารางที่แสดงจำนวนที่แอนกับเบิร์ดเนี่ยนะครับต้องการซื้อผลไม้3ชนิดนี้นะครับแล้วก็ผลไม้พวกนี้เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ในตลาด2ตลาดด้วยกันนะครับก็จะมีตลาดของแซมกับตลาดของเทโอนะครับแล้วก็ราคาของผลไม้เนี่ยนะครับก็แสดงไว้ในตารางที่2ตามนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ตลาดของแซมนะครับแอปเปิลองุ่นแล้วก็ส้มเนี่ยนะครับก็จะมีราคาที่แตกต่างออกไปนะครับของเทโอก็จะมีราคาของตัวเองนะครับทีนี้เขาถามหาว่าแอนกับเบิร์ดเนี่ยนะครับจะต้องจ่ายในแต่ละตลาดเนี่ยนะครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็คือว่าถ้าเกิดว่าแอนซื้อผลไม้นะครับจำนวนเท่านี้ในตลาดของแซมจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็คิดลักษณะเดียวกันครับว่าถ้าแอนซื้อผลไม้ตามนี้นะครับในตลาดของเทโอจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับก็ลักษณะเดียวกันครับเบิร์ดเองก็เหมือนกันครับว่าถ้าเขาซื้อจำนวนแบบนี้นะครับเขาจะต้องจ่ายเท่าไหร่ในตลาดของแซมแล้วก็จ่ายเท่าไหร่ในตลาดของเทโอนะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะหาราคาที่เราต้องจ่ายไปเนี่ยนะครับเราก็จะคำนวณง่ายๆนะครับก็คือเป็นจำนวนที่เราต้องการซื้อคูณกับราคาต่อชิ้นถูกไหมฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลของเราเนี่ยมันมาเป็นเหมือนกับหลายๆชนิดหลายๆแบบนะครับหลายๆรูปแบบนะครับอย่างอันนี้เนี่ยตารางอันนี้เนี่ยเป็นตารางของปริมาณสินค้าที่เราต้องการซื้อนะครับแล้วก็ตารางอันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตารางของราคาต่อชิ้นนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อของชิ้นเดียวแล้วเรามีคน1คนนะครับเราก็แค่เอาตัวเลข2ตัวนี้มาคูณกันไปเลยนะครับแต่พอนี้เนื่องจากว่าตอนนี้ข้อมูลของเราเนี่ยนะครับเรามีผลไม้หลายชิ้นแล้วเราก็มีหลายคนด้วยแล้วไอ้เจ้าราคาต่อชิ้นเนี่ยนะครับก็มีหลายตลาดอีกนะครับเราก็พยายามที่จะคำนวณอย่างเป็นระบบนะครับก็คือเราเอาไอ้เจ้าปริมาณเหล่านี้เนี่ยนะครับใส่ลงไปในเมทริกซ์นะครับเพราะฉะนั้นเมทริกซ์ตัวแรกนะครับที่จะใช้ represent หรือแสดงจำนวนของสินค้านะครับก็ผมจะสร้างเมทริกซ์ขึ้นมาเป็นเมทริกซ์จากตารางที่1นะครับก็เป็น6 4 3 8แล้วก็10แล้วก็5ตามนี้นะครับแล้วก็ถัดมานะครับเมทริกซ์ตัวถัดมาก็ที่จะใช้เก็บราคาต่อชิ้นนะครับก็จะเป็นเมทริกซ์ที่เก็บข้อมูลในตารางที่2นะฮะก็เป็นเมทริกซ์ตัวนี้นะครับเป็น 0.1 0.4 แล้วก็ 0.1 นะครับแล้วก็ 0.15 แล้วก็ 0.3 แล้วก็ 0.2 นะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าเราจะหาราคาที่แอนกับเบิร์ดต้องจ่ายในแต่ละตลาดได้ยังไงได้บ้างนะครับอย่างที่เราบอกไปครับว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเอาจำนวนนะครับคูณกับราคาต่อชิ้นเพราะฉะนั้นแน่ๆแล้วครับว่าเราควรที่จะเอาเมทริกซ์2ตัวนี้มาคูณกันนะครับเนาะเพื่อที่จะได้คิดเป็นแบบระบบเดียวกันนะครับแต่ทีนี้เราต้องเช็คดูนิดนึงก่อนด้วยนะครับว่าตัวเชื่อมระหว่างเมทริกซ์2ตัวนี้นะครับมันเชื่อมกันได้ไหมนะฮะก็เนื่องจากว่าจำนวนหลักของเมทริกซ์ตัวตรงนี้นะครับมันเป็นชนิดของผลไม้นะครับแล้วก็จำนวนแถวของเมทริกซ์ตัวข้างหลังเนี่ยนะครับมันก็เป็นชนิดผลไม้เหมือนกันนะครับดังนั้นเราสามารถเอามาคูณกันได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นลิงก์ตัวเดียวกันนะครับโน้ตเอาไว้นิดนึงด้วยนะครับว่าแม้ว่ามันจะเป็น3หลัก3แถวเหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการเรียงต้องเรียงแบบเดียวกันด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นแอปเปิลองุ่นแล้วก็ส้มอันนี้ก็ต้องเป็นแอปเปิลองุ่นแล้วก็ส้มเหมือนกันนะครับคือจะต้องเรียงเป็นแบบระบบเดียวกันนะครับถึงจะเอามาคูณกันได้เราได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นในการหาคำตอบนะครับก็คือเรายังคงคิดแบบเดิมเลยครับก็คือจำนวนที่ต้องการคูณกับราคาต่อชิ้นนะครับดังนั้นเราก็จะเอาเมทริกซ์2ตัวนี้มาทำการคูณกันนั่นเองนะครับซึ่งก็คูณกันแบบที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับผมก็จะได้เมทริกซ์ออกมากลายเป็น 2.8
นะครับแล้วก็ 3.8 แล้วก็ 4.1 แล้วก็4นะครับทีนี้เมทริกซ์ตัวนี้มันบ่งบอกถึงอะไรนะครับผลลัพธ์ของเมทริกซ์อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือจำนวนแถวมาจากเมทริกซ์ตัวหน้านะครับซึ่งจำนวนแถวเนี่ยนะครับมันบ่งบอกว่าแถวแรกคือแอนแถวที่2คือเบิร์ดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เขียนโน้ตไว้นิดนึงนะครับแถวแรกคือแอนแถวที่2คือเบิร์ดนะครับแล้วก็จำนวนหลักของเมทริกซ์นะครับดูที่จำนวนหลักของเมทริกซ์ตัวข้างหลังนะครับซึ่งหลักของเมทริกซ์ตัวหลังเนี่ยนะครับมันบ่งบอกถึงตลาดนะครับว่าตลาดเป็นของใครของแซมกับของเทโอนะครับเพราะฉะนั้นผมก็หลักแรกนะครับเป็นของแซมหลักที่2เป็นของเทโอนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าถ้าแอนเนี่ยนะครับซื้อของจากตลาดของแซมเนี่ยนะครับจะต้องจ่าย 2.8 นะครับแต่ถ้าซื้อที่ตลาดของเทโอจ่าย 3.8 นะครับแต่ถ้าเบิร์ดเนี่ยนะครับซื้อจากตลาดของแซมจ่าย 4.1 นะครับแล้วก็ซื้อจากตลาดของเทโอจ่าย 10นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเราอยากจ่ายน้อยๆเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแอนซื้อเนี่ยนะครับแอนควรที่จะเลือกตลาดของแซมนะครับแต่ถ้าเบิร์ดซื้อเนี่ยเบิร์ดควรไปที่ตลาดของเทโอนะครับเพราะว่าจ่ายน้อยกว่า